วัสดีครับผมโน้ตจากสวนสลานวายบาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์มีหลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่าดีแคนเตอร์นะครับแบบไหนใช้ดีนะครับแล้วถ้าจะซื้อมาสักอันใช้ที่บ้านนะครับควรจะซื้อแบบไหนนะครับเพราะตอนนี้ในตลาดเนี่ยมันมีให้เลือกกันหลากหลายมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับดีแคนเตอร์ที่เราใช้กันที่สเวิร์ให้ทุกคนชมกันซึ่งการเลือกดีแคนเตอร์ของทางร้านนะครับเราจะดูด้วยกัน3ปัจจัยนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของขนาดนะครับขนาดของดีแคนเตอร์เนี่ยก็คือเป็นขนาดที่เราจะเลือกมาใช้นะครับก็คือจะเป็นขนาดที่สามารถดีแคนไวน์ได้นะครับ1 ขวดมาตรฐานนะครับหรือ1 ขวดที่มีปริมาตร750มิลลิลิตรนั่นเองเพราะมันเป็นขวดที่เราเสิร์ฟบ่อยมากที่สุดใช้บ่อยมากที่สุดแล้วก็ดื่มกันบ่อยมากที่สุดนะครับส่วนในตลาดเนี่ยมันก็จะมีดีแคนเตอร์ที่สามารถใช้กับขวดแมกนัมได้ก็มีนะครับหรือว่าจะมีดีแคนเตอร์ที่เล็กกว่านะครับแล้วก็สามารถใส่ได้แบบแค่ครึ่งขวดก็มีอยู่นะครับแต่ขนาดที่แนะนำเลยก็คือเป็นขนาดที่ใส่ไวน์ได้หรือดีแคนไวน์ได้1 ขวด750มิลลิลิตรนั่นเองปัจจัยที่2นะครับก็คือเป็นเรื่องของรูปทรงนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากที่สุดในการเลือกดีแคนเตอร์เลยทีเดียวนะครับโดยอันนี้นะครับคือดีแคนเตอร์3ยี่ห้อนะครับที่เราใช้กันที่สเวิร์นะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นของสปีกลาวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเป็นของลูคาลิสนะครับของคนไทยนี่เองนะครับและขวาสุดนะครับก็คือเป็นดีแคนเตอร์ของ Glasswang นะครับซึ่งทั้ง3ยี่ห้อนะครับเป็นทรงเขาเรียกทรงค่อนข้างคลาสสิกทั้งหมดนะครับแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับโดยส่วนที่สำคัญนะครับก็คือจะอย่างแรกเลยก็คือส่วนของกระป๋อนะครับที่ใช้เก็บน้ำไวน์เนี่ยตรงนี้ก็คือจะต้องมีขนาดที่ใหญ่พอนะครับเพื่อให้น้ำไวน์ที่พอรินลงไปในดีแคนเตอร์แล้วเนี่ยมันมีพื้นที่ผิวในการหายใจเพียงพอนะครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายที่เราดีแคนไวน์อย่างแรกนะครับก็คือเพื่อเป็นการแยกตะกอนนะครับสำหรับไวน์เก่าอย่างที่2นะครับก็คือสำหรับไวน์ที่ยังเด็กอยู่นะครับก็คือทำให้ไวน์หายใจแล้วก็ develop โชว์กลิ่นโชว์รสชาติได้เร็วมากขึ้นซึ่งตรงเนี้ยปริมาณพื้นที่ไวน์ที่มีในการหายใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยอย่างที่2นะครับที่เราต้องดูเลยก็คือตรงปากนะครับก็คือปากของดีแคนเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะต้องป้านออกแล้วก็คือจะต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับที่เราเวลาเราจะดีแคนไวน์นะครับจากขวดลงดีแคนเตอร์เนี่ยเราจะได้รินไวน์ได้อย่างสะดวกนะครับไม่ต้องกลัวว่าไวน์จะหกเลอะเทอะได้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละรุ่นนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับอย่างตัวแรกนะครับก็คือเป็นทรงที่ค่อนข้างโค้งมนนะครับแล้วก็ค่อนข้างคลาสสิกเลยแล้วก็ฟังก์ชันที่ผมพูดมาก็คือค่อนข้างครบถ้วนเลยก็คือตรงกระเป๋อนะครับก็คือมีปริมาณเพียงพอที่สามารถทำให้ไวน์เด็กเนี่ยมีพื้นที่ในการหายใจได้นะครับและที่สำคัญก็คือปากนะครับก็คือกว้างพอที่จะรินไวน์นะครับแล้วก็สามารถที่จะเซอร์วิสไวน์ได้ง่ายดายนะครับแล้วก็ขนาดนี้ก็คือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเลยนะครับส่วนอันที่2นะครับก็คือเป็นลูคาลิสนะครับตรงเนี้ยถ้าเทียบกันก็คือกระเป๋อนะครับมันจะกว้างกว่านะครับตรงนี้ถ้าสำหรับไวน์ที่ค่อนข้างเด็กนะครับต้องการการหายใจเยอะๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆที่สำคัญก็คือตรงปากนะครับสังเกตก็คือเขาทำให้มันเอียงมาข้างหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่เราจะเซอร์วิสไวน์เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ดีแคนเตอร์เนี่ยตัวนี้จะเป็นอะไรที่เวลาถ้าเราถือผิดเนี่ยมันจะค่อนข้างเก้ๆกังๆนิดนึงด้วยความที่ตรงกระเป๋อนะครับมันกว้างมากแล้วก็เวลาเราเอียงดีแคนเตอร์เนี่ยสังเกตก็คือน้ำไวน์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่พ้นปากออกมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะถือดีแคนเตอร์แบบเนี้ยผมแนะนำเลยก็คือเราควรจะจับตรงกระเป๋อมันนะครับแล้วก็เวลาที่เรารินเนี่ยเราก็สามารถที่จะกระดกไวน์ได้นะครับโดยถนัดมือมากกว่านะครับหลายคนเนี่ยก็คือจะไปจับตรงคอมันใช่ไหมครับแล้วเราต้องคือมันต้องพลิกข้อมือเกือบแทบจะตีลังกาเลยท่ามันก็จะไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่ทำให้มีหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เวลารินแล้วมันจะไม่ถนัดมือเท่าไหร่นะครับกับอันที่3นะครับก็คือเป็นของ Glasswang นะครับทรงมันจะสูงกว่าชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตก็คือพื้นที่ในการหายใจเนี่ยมันจะน้อยกว่า
อีก 2 รุ่นที่ผ่านมานะครับแต่ว่าข้อดีก็คือรุ่นนี้จริงๆเป็นรุ่นที่เราใช้กันบ่อยมากที่ร้านข้อดีคือเวลาวางบนโต๊ะนะครับมันจะไม่ค่อยกินที่เท่าไหร่ที่สำคัญก็คือมันเป็นดีแคนเตอร์ที่เรียกว่าขนาดกระทัดรัดพกง่ายนะครับแล้วก็เวลารินก็คือค่อนข้างเหมาะมือเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจับตรงคอก็กระดกนิดเดียวก็คือไวน์เนี่ยก็ไหลลงมาได้แล้วนะครับหรือว่าจะไปจับตรงก้นนะครับก็คือก็ยังได้อยู่นะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยค่อนข้างสวยงามแล้วก็ออกจะโมเดิร์นขึ้นนะครับทั้ง 3 รุ่นนะครับก็คือจะมีข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็แตกต่างกันไปเลยนะครับปัจจัยที่3นะครับในการเลือกดีแคนเตอร์ให้ถูกใจนะครับก็คือน้ำหนักของดีแคนเตอร์นะครับเพราะถ้ามันหนักไปนะครับปัญหาก็คือเวลาที่เราจะหยิบดีแคนเตอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะรินไวน์ลงแก้วเนี่ยมันก็จะมีความลำบากมากขึ้นทั้ง 3 ตัวเนี่ยถ้าถามผมก็คือเป็นดีแคนเตอร์ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับยกเว้นตัวนี้ก็คือถ้าถามก็คือมันจะเป็นทรงที่รู้สึกว่าถ้าจับก็คือจะหนักกว่าอีก 2 ตัวนะครับเวลาถือรินมันก็จะมีความที่แบบเราอาจจะเกรงกว่าตัวอื่นโดยเฉพาะเวลาเราดีแคนเสร็จแล้วเนี่ยในนี้ก็คือจะมีน้ำไวน์อยู่1 ขวดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน้ำหนักดีแคนเตอร์เปล่าๆเนี่ยต้องบวกด้วยน้ำหนักไวน์ไปอีกประมาณเกือบโลเลยทีเดียวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการดูแลรักษาดีแคนเตอร์นะครับเพราะว่าที่ผมค่อนข้างเชียร์แล้วก็แนะนำให้เลือกดีแคนเตอร์ที่ทรงค่อนข้างสแตนดาร์ดเนี่ยเวลาเราล้างดีแคนเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าทรงมันซับซ้อนมากๆเนี่ยมันจะปวดหัวมากๆแล้วในที่สุดเราก็คือจะขี้เกียจหยิบดีแคนเตอร์ออกมาใช้เลย2 ตัวนี้นะครับถ้าดูสังเกตทรงก็คือมันเป็นทรงที่เราสามารถจะใช้ฟองน้ำแบบที่มีด้ามนะครับล้วงลงไปแล้วก็ไปทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงนะครับในขณะที่ตัวนี้มันก็ค่อนข้างยากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นทรงที่ขดเป็นเส้นเป็นงูอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นก็คือจะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็จินตนาการนะครับเราต้องไม่ใช่ล้างอย่างเดียวนะครับเราต้องเช็ดให้มันใสกิ้งแล้วก็น่าใช้อีกด้วยดีแคนเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำว่าคอไวน์นะครับควรจะต้องมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าสำหรับไวน์เก่านะครับที่มีตะกอนก็คือเป็นอุปกรณ์ช่วยในการที่เราจะแยกตะกอนออกมาได้นะครับแล้วก็สำหรับไวน์ใหม่นะครับที่ยังไม่ค่อยพร้อมดื่มเท่าไหร่ดีแคนเตอร์เนี่ยจะสามารถช่วยทำให้ไวน์หายใจได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ develop ให้พร้อมดื่มได้เร็วมากขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่าวิธีการที่เราจะดีแคนไวน์อย่างถูกต้องเนี่ยมันมีขั้นตอน1 2 3 4อย่างไรบ้างนะครับก็สามารถที่ไปติดตามชมคลิปของเราได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับแล้วก็ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ